ท่านี่ต่อไปไทยควันกิ๊บไม่ได้มาฮ่องกงมาเป็น10 ปีแล้วค่ะกลับมาอีกทีคือ Enjoy World เมื่อ2 เดือนก่อนเนี่ยกิ๊บทำคลิปวล็อกท่องเที่ยวเป็นครั้งแรกแล้วทุกคนก็ดูชอบกันมากขอบคุณนะคะกิ๊บเลยอยากมาแชร์ให้ฟังว่ากิ๊บวางแผนเขียนสคริปต์วางสตอรี่บอร์ดยังไงตอนถ่ายคิดอะไรอยู่แล้วตอนตัดต่อคิดอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะและนี่คือคำตอบว่าทำไมมันถึงใช้เวลานานมากแต่ละคลิปในทุกๆโปรเจกต์ในกิ๊บจะแบ่งขั้นตอนออกเป็น3ขั้นตอนใหญ่ๆก็คือ pre-production ขั้นตอนก่อนถ่ายทำเขียนสคริปต์วางแผนอะไรต่างๆ production ขั้นตอนการถ่ายทำแล้วก็ post-production ขั้นตอนหลังการถ่ายทำหรือการตัดต่อเริ่มกันที่ขั้นตอน pre-production ก่อนถ่ายทำสำหรับคลิปประเภทท่องเที่ยวเนี่ยกิ๊บรู้สึกว่าเสน่ห์ของมันก็คือการที่เจออะไรที่คาดเดาไม่ได้ดังนั้นคลิปฮ่องกงเนี่ยกิ๊บก็เลยไม่ได้เขียนสคริปต์เลยทั้งที่ปกติจะเขียนตลอด storyboard ก็ไม่มีแต่ไม่ใช่ว่าไม่วางแผนสำหรับคลิปฮ่องกงเนี่ยแผนของกิ๊บก็คือสถานที่ค่ะกิ๊บวางแผนก่อนว่ากิ๊บจะไปที่ไหนบ้างที่ไหนอยู่ใกล้กันสามารถไปวันเดียวกันได้และที่มีข้อมูลอะไรบ้างเหมือนวางแผนเที่ยวปกติเลยอันนี้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาและจะทำหน้าที่คล้ายๆ storyboard ก็คือ short list ค่ะซึ่ง short list ที่ว่าเนี่ยทุกครั้งที่กิ๊บไปแต่ละสถานที่กิ๊บจะมีโทษไม่ในใจว่าที่เนี่ยกิ๊บต้องถ่ายอะไรบ้างโดยแต่ละที่เนี่ยก็จะต้องมีมุมกว้างหรือว่ามุมที่สามารถบอกคนดูด้วยภาพได้ว่าที่นี่คือที่ไหนมุมระหว่างทางจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งเช่นมุมตอนกำลังเดินหรือว่ามุมตอนกำลังนั่งรถไฟหรือว่ามุมตามสถานีรถไฟสุดท้ายก็คือคลิปที่พูดหน้ากล้องณสถานที่จริงมันเหมือนนี่แหละโจ๊กเกอร์เหมือนว่าคล้ายๆปะกิ๊บถ่ายคลิปมา3 ปีแล้วก็จริงนะแต่กิ๊บพูดเลยว่ากิ๊บก็ยังไม่ชอบการถือกล้องพูดในที่สาธารณะอยู่ดีแต่ถ้าคลิปนี้มันจะเป็นภาคเสียงทั้งคลิปมันก็จะน่าเบื่อแผนของกิ๊บก็เลยจะเป็นการสลับคลิปภาคเสียงกับคลิปที่พูดกับกล้องซึ่งการพูดกับกล้องก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องพูดกับคนดูอาจจะเป็นการพูดกับเพื่อนที่ไปด้วยกันหรือว่าพูดกับคนที่อยู่หลังกล้องซึ่งในคลิปฮ่องกงกิ๊บก็มีพี่เมฆช่วยซึ่งพี่เมฆก็ทำหน้าที่ได้ดีมากทั้งหมดเนี่ยกิ๊บก็จะทดในใจตลอดเวลาไปสถานที่ใหม่ต้องมีมุมกว้างนะต้องมีมุมระหว่างทางนะแล้วก็ต้องมีมุมพูดหน้ากล้องนะขยับมาที่ขั้นตอนโปรดักชันหรือขั้นตอนการถ่ายทำกันบ้างคลิปฮ่องกงเนี่ยกิ๊บใช้กล้อง Sony A7C เลนส์ 35 มิล f1.4 ไม่ติดหัวกล้องแล้วก็ ND filter ค่ะส่วนรายละเอียดในการตั้งค่ากล้องเนี่ยกิ๊บแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะส่วนตัวกิ๊บรู้สึกว่าระยะ 35 มิลเนี่ยถ่ายอินเสิร์ตสวยมากแต่สำหรับการถ่ายคลิปพูดหน้ากล้องอาจจะแคบไปนิดนึงอันนี้ส่วนตัวถ้าใครจะเลือกเลนส์สำหรับท่องเที่ยวสไตล์เนี่ยกิ๊บว่าสักระยะประมาณ 20-24 มิลน่าจะกำลังดีวันนี้กิ๊บก็ใช้เลนส์ 20 มิลเป็นครั้งแรกนะคะคลิปนี้กิ๊บไม่ได้พกทั้งขาตั้งแล้วก็ไม่ได้พกไม้กันสั่นไปด้วยส่วนหนึ่งก็คือมันก็คล่องตัวขึ้นอีกเหตุผลนึงก็คือกิ๊บเป็นคนชอบเฟรมภาพที่มันนิ่งๆไม่ต้องขยับกล้องเยอะคือกิ๊บรู้สึกว่ามันง่ายคือเราจัดคอมโพสในภาพให้สวยเหมือนกับเป็นภาพถ่ายแต่ว่าให้มีอะไรขยับในภาพซะหน่อยเช่นคนเดินไปเดินมามีลมพัดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถือถ่ายนิ่งๆสัก 8-10 วิเท่านี้คลิปก็สวยแหละแต่ถ้าเกิดว่าทั้งคลิปมีแต่ช็อตนิ่งๆมันก็จะน่าเบื่อพวกคลิประหว่างทางทั้งหลายในกิ๊บก็เลยจะเดินไปถ่ายไปเลยค่ะให้มันสั่นของมันไปพวกภาพที่มันสั่นๆเนี่ยกิ๊บรู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้แช่อยู่นานเกินไปจนทำให้คนดูรู้สึกเวียนหัวเนี่ยกิ๊บว่ามันทำให้คลิปดูเรียลขึ้นดูไม่เพอร์เฟกต์จนเกินไปดูมีนิดนึงถึงตอนนี้ไม่รู้สังเกตกันไหมว่ามันจะมีแพทเทิร์นอะไรบางอย่างที่มันซ้ำๆกันอยู่ความหลากหลายของสถานที่ความหลากหลายของมุมกล้องความหลากหลายของเสียงที่ใช้พูดภาคเสียงสลับกับพูดหน้ากล้องแล้วก็ความหลากหลายของการขยับกล้องสำหรับกิ๊บอันนี้คือสูตรของวิดีโอที่ดูแล้วสนุกก็คือความหลากหลายไม่มีสูตรโกงอะไรทั้งนั้นขยันอย่างเดียวแต่ยังไม่จบค่ะเรายังเหลือขั้นตอนการ post production หรือว่าการตัดต่อแผนคร่าวๆของกิ๊บก็คือการทำให้ทริป3 วันรู้สึกเหมือนกับเป็นวันเดียววิธีเรียนก็คือเอาสถานที่ใกล้กันให้อยู่ติดกันแล้วก็เอาคลิปกลางวันขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ไปจนจบด้วยคลิปตอนกลางคืนเหมือนฟีลแบบจบวันและมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเรามีความหลากหลายในการเล่าเรื่องมีความหลากหลายในการถ่ายมีความหลากหลายในการวางแผนมาขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วอยู่จะแค่มาเอาเพลงประกอบเพลงเดียวใส่ทั้งคลิปเลยเนี่ยคือมันก็ได้แหละแต่มันได้อีกไงหลายๆคนเนี่ยจะชอบมองข้ามเรื่องเพลงหรือเรื่องเสียงประกอบไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่กิ๊บเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้นะเคยเห็นภาพวาดหรือภาพถ่ายอะไรที่มันแบบเศร้ามากๆจนร้องไห้ไหมคะแล้วเคยฟังเพลงเศร้าจนร้องไห้ไหมคะอันไหนเกิดขึ้นบ่อยกว่ากันน่าจะเพลงเศร้าไหมภาพสวยๆเนี่ยมันดึงความสนใจได้ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดอารมณ์หรือกำหนดมูดของคลิปหรือการเล่าเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยเพลงมีผลกว่าเยอะเลยค่ะดังนั้นคลิปนี้กิ๊บเลยสนุกมากกับการเลือกเพลงมาใส่อย่างแนวเพลงที่กิ๊บใช้ในคลิปฮ่องกงเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นแนวเพลงที่เรียกว่า50 Rock เพลงนี้กิ๊บใช้ในคลิปฮ่องกงทั้งคลิปเลยรวมถึงคลิปอื่นๆของกิ๊บด้วยเนี่ยกิ๊บใช้จากเว็บ Epidemic Sound หมดเลย Epidemic Sound คือเว็บไซต์เพลงแล้วก็ Sound Effects ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะแนวเพลงเนี่ยเขามีหลากหลายมากฟีเจอร์นึงที่กิ๊บชอบมากของ Epidemic Sound ก็คือเราสามารถโหลด stem ได้ค่ะ stem ก็คือเราสามารถโหลดแยกเครื่องดนตรีเป็นเลเยอร์ได้ถ้ากิ๊บจะเอาแต่เสียงกลองก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เอามาทำทริคสนุกๆแบบนี้ได้เที่ยวฮ่องกงเนี่ย
สนุกกว่าที่คิดแต่เขาไม่ได้มีแค่เพลงค่ะ sound effects เขาก็มีอย่างซีนเนี้ยที่กิฟอยากจะวงกลมว่ากิฟจะไปเที่ยวโซนนี้นะกิฟก็อยากได้เสียงมาร์กเกอร์มาประกอบกิฟก็แค่เสิร์ช sound effects คำว่ามาร์กเกอร์ก็มีให้เลือกเต็มไปหมดครึ่งแรกเดี๋ยวเราไปเที่ยวฝั่งฮ่องกงกันก่อนแค่เนี้ยคลิปของเรามันก็แบบอีกเลเวลนึงแหละใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้จะได้ทดลองใช้ฟรี30 วันในคลิปนี้เนี่ยกิฟใช้เพลงเป็นตัวกำหนดมูดของแต่ละสถานที่ด้วยและเพลงก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นตอนย่อยๆพอเปลี่ยนสถานที่เพลงก็เปลี่ยนตามยกเว้นถ้าบรรยากาศ2สถานที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยก็อาจจะเป็น1เพลง2สถานที่และกิฟก็จะมีกราฟิกมาขั้นแต่ละสถานที่ด้วยโครงสร้างของคลิปมันก็จะดูเข้าใจง่ายขึ้นอันนี้คือเพลงแรกของสถานที่แรกเพลงมันสดใสต้อนรับวันใหม่สุดๆแต่จริงๆในคลิปเนี่ยคือแฮงหนักมากค่ะคืนก่อนหน้าคือนอนตี 4ดูตายังบวมคลิปนี้เนี่ยกิฟใช้เพลงแนว50ร็อกซะเยอะเป็นเพลงแบบร็อกแอนด์โรลอะไรเงี้ยเพลงมันก็จะแบบประมาณเนี้ยเป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบอยากโยกหัวตามแต่ถ้าจังหวะไหนที่กิฟอยากให้มันตลกหน่อยกิฟก็จะเอาเพลงออกเทคนิคนี้เขาเรียกว่า contrast cut คือสมมติว่าเราทำอะไรมาตลอดทั้งคลิปเช่นเราพูดมาตลอดทั้งคลิปมี background music มาตลอดทั้งคลิปแล้วอยู่ท่อนหนึ่งเราหยุดพูดหรือว่าท่อนหนึ่งเพลงมันหายไปมันจะเหมือนเป็นการช่วยดึงโฟกัสคนดูให้กลับมาและกิฟว่าเวลาใส่กับมุกเนี่ยมันตลกขึ้นที่แรกที่เราจะไปกันชื่อว่า K11 Art Mall กิฟเรียก K11 ตามป้ายไปนะอีกอย่างก็คือกิฟไม่ได้พูดอัดทั้งคลิปมันจะมีช่วงที่กิฟหยุดพูดบ้างเหมือนกันส่วนหนึ่งก็คือเพื่อให้คนดูได้พักหายใจหรืออย่างซีนเนี้ยคือบรรยากาศดีมากโรแมนติกมากกิฟรู้สึกว่าถ้ากิฟพูดเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เสียบรรยากาศยังไงชอบกลพอเพลงมาถึงท่อนฮุกกิฟก็เลยเงียบให้ทุกคนได้ฟังเพลงและเสพรูปภาพแบบสุนทรีถึงจุดหนึ่งกิฟก็ ยอมแพ้แล้วก็เลยมานั่งเล่นดูวิวดูผู้คนแทนบรรยากาศดีมากๆและนี่ก็เป็นขั้นตอนรวมๆสำหรับคลิปฮ่องกงค่ะและนี่คือคำตอบว่าทำไมมันถึงใช้เวลานานมากแต่ละคลิปวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าเซตอัพวันนี้ดีไหมคะภาพวันนี้สวยไหมคะวันนี้กิฟลองใช้กล้อง Sony FX3 กับเลนส์ตัวใหม่ของกิฟก็คือ20มิล f1.8 คือเลนส์เนี่ยซื้อมาแต่ว่า Sony FX3 เนี่ยไม่ได้ซื้ออันนี้ยืมเข้ามาใช้สวยเนาะลำบากเป๋าตังค์ อยากได้จึงเลยลำบากแล้วเรา